ล่าสุดนะคะราคาทองคำในเดือนกันยายนเนี่ยก็ได้มีการทะลุนิวไฮเรียบร้อยแล้วนะคะเกือบจะไปแตะ 2,700 เหรียญต่อออนซ์แล้วซึ่งปัจจุบันอยู่ประมาณ 2,600 เหรียญกว่าๆนะคะโดยที่กิจเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงเคยได้ยินทฤษฎีทางการเงินทางเศรษฐศาสตร์นะที่มีคนพยายามจะอธิบายที่มาของราคาของทองนะคะบางก็ว่าราคาทองเนี่ยมักจะมี negative correlation กับตลาดหุ้นบ้างแหละหรือบางก็ว่ามันมักจะสวนทางกับ US ดอลลาร์บ้างแหละหรือบ้างก็ว่าดอกเบี้ยบ้างแหละซึ่งในความเป็นจริงนะคะอย่างที่ทุกๆคนเห็นกันในวันนี้ว่าทฤษฎีเก่าๆมันไม่สามารถใช้อะไรได้อีกแล้วนะคะยกตัวอย่างเช่นดัชนี S&P 500 ในเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีการทำนิวไฮนะคะเรื่อยๆเลยในขณะที่ราคาทองคำเนี่ยก็ทำนิวไฮเรื่อยๆเช่นกันคือต้องบอกว่าราคาทองคำเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะคะที่จะมาอธิบายในตัวของที่มาของราคาทองซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่าปัจจัยอื่นๆที่มันมีผลกับราคาทองเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะเพราะว่ากิจเชื่อว่าการที่เราเข้าใจจิตวิทยาการลงทุนของมนุษย์นะคะเราก็จะทำความเข้าใจได้ว่าทำไมราคาทองมันถึงมาสูงได้ขนาดนี้นะคะค่ะและก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหากันนะคะก็ต้องบอกว่าคลิปนี้มันอาจจะยาวนิดนึงซึ่งถ้ามีตอนไหนนะคะที่ไม่ได้อยู่ในความสนใจของเพื่อนๆก็อาจจะสคิปผ่านตอนนั้นไปได้เลยนะคะคลิปนี้มีอยู่4หัวข้อหลักๆด้วยกันนะคะอย่างแรกเรามาทำความเข้าใจดีมานด์กับซัพพลายของทองคำกันก่อนเพราะกี่เชื่อว่าดีมานด์กับซัพพลายเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะหลักๆเลยที่กำหนดราคาของทองคำอย่างที่2นะคะปัจจัยอื่นๆที่มีผลกับราคาทองคำว่ามันมีอะไรบ้างนะคะอย่างที่3นะคะทำไมราคาทองคำเนี่ยถึงพุ่งสูงขึ้นมากนะคะในเร็วๆนี้เนี่ยปัจจุบันนี้และส่วนที่4นะคะลักษณะของทองคำในฐานะสินทรัพย์ของการลงทุนและกลยุทธ์ในการลงทุนทองคำนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาฟังข้อแรกกันเลยดีกว่าค่ะแล้วเรามาพูดถึงฝั่งซัพพลายของทองกันดีกว่านะคะถ้าพูดถึงฝั่งซัพพลายเนี่ยเราก็จะพูดถึงปริมาณทองคำนะคะที่ถูกขุดขึ้นมาจากพื้นโลกจนถึงปัจจุบันนี้นะคะโดยที่ปัจจุบันเนี่ยมีปริมาณทั้งสิ้น 210,000 ตันนะคะสำหรับทองคำที่ถูกขุดขึ้นมาคือถ้าจะพูดเปรียบเทียบให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆเนี่ยก็คือเรียกได้ว่าเราเอาทองคำทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเอาไปถมที่สนามฟุตบอลละกันสนามหนึ่งนะคะมันจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ 1.5 เมตรเท่านั้นก็คือเตี้ยกว่ากี่อีกคือไม่รู้นะคะว่าทุกคนฟังเรื่องนี้เรารู้สึกยังไงแต่สำหรับกี่คิดว่ามันน้อยกว่าที่กี่คิดไว้มากเลยโดยที่ถ้าเรามาพูดถึงประเทศที่ผลิตทองคำได้มากที่สุดกันก่อนดีกว่าว่า1 ใน 3ของปริมาณทองที่ถูกขุดขึ้นมานะคะมาจากประเทศนี้เลยคือถ้าเรียกง่ายๆว่าซาอุเนี่ยเป็นราชาแห่งการขุดน้ำมันใช่ไหมประเทศนี้คือราชาแห่งการขุดทองนะคะเรามาทายกันดีกว่าว่าประเทศนี้คือประเทศอะไรติ๊กตอกค่ะเฉลยคำตอบนะคะประเทศนี้ก็คือแอฟริกาใต้นั่นเองค่ะโดยที่ปริมาณ1 ใน 3ของทองคำบนโลกใบนี้นะคะถูกผลิตมาจากแอฟริกาใต้โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะสิ่งนี้ทำให้แอฟริกาใต้เนี่ยเป็นประเทศ1 ในทวีปแอฟริกานะคะที่มีเศรษฐกิจที่เป็นเศรษฐกิจที่พัฒนาแล้วถึงแม้ว่าปัจจุบันนี้นะคะแอฟริกาใต้เนี่ยผลิตทองคำได้น้อยลงหลังจากปี 1980 เป็นต้นมานะคะแต่ประเทศนี้ก็ยังเป็นผู้ผลิตที่สำคัญอยู่ในช่วง 10-20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณของการขุดทองของโลกนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 ตันต่อปีโดยที่ผู้ผลิตหลักๆเนี่ยก็จะเป็นจีนรัสเซียออสเตรเลียแคนาดาสหรัฐอเมริกานะคะโดยที่ประเทศเหล่านี้สามารถขุดทองได้ถึงประมาณ 200-300 ตันต่อปีเลยทีเดียวคือถ้าเปรียบเทียบการขุดทองกับการขุดน้ำมันก่อนละกันการขุดทองเนี่ยไม่เหมือนการขุดน้ำมันเลยการขุดน้ำมันนะคะคือมันจะขึ้นอยู่กับการประชุมมันเหมือนเป็นเกมด้วยว่าโอเปกเนี่ยมีการประชุมกันใช่ไหมอย่างที่ทุกคนเคยได้ยินแล้วก็เดี๋ยววันหนึ่งลดเดี๋ยววันหนึ่งเพิ่มการผลิตเพื่อควบคุมปริมาณน้ำมันและก็ราคาของน้ำมันแต่สำหรับทองนะคะคือบริษัทหรือว่าประเทศที่เขาขุดทองได้เนี่ยจะมีการทำการขุดนะคะให้ได้มากที่สุดเท่าที่ตัวเองจะขุดได้ไม่มีวันหยุดไม่มีวันพักตราบใดก็ตามที่ถ้าทองคำนะคะยังสามารถทำเงินให้ได้อยู่เพราะฉะนั้นเราจะเห็นไหมคะว่าฝั่งของซัพพลายเนี่ยมันค่อนข้างคงที่ทีนี้เรามาดูทางฝั่งดีมานด์ของทองคำกันบ้างค่ะบางคนอาจจะคิดนะคะว่าความต้องการของทองคำทางฝั่งดีมานด์เนี่ยอาจจะมาจากเซ็นทรัลแบงก์นะคะของแต่ละประเทศเป็นหลักจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าทองคำเกินกว่าครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยถูกนำไปใช้เพื่อทำเครื่องประดับค่ะยกตัวอย่างนะคะว่าประเทศจีนกับประเทศอินเดียเนี่ย2 ประเทศนี้นะคะดูดซับปริมาณของทองคำไปแล้วกว่าประมาณ 60% ของทองคำทั้งหมดนะคะแล้วก็ประเทศเขาเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่มีความรักความชอบในทองคำมากยกตัวอย่างนะคะกี่เคยเห็นเพื่อนที่สิงคโปร์เนี่ยเขาไปงานแต่งของคนอินเดียใช่ไหมแล้วพอเราเห็นรูป
คนอินเดียนะคะเจ้าสาวอะใส่ทองทั้งตัวเลยค่ะตั้งแต่หัวจดเท้านะคะหัวกำไรแหวนสร้อยชุดอะไรอย่างเงี้ยคือกี่เห็นแล้วกี่รู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนไอรอนแมนมากแล้วก็อันเนี้ยสิ่งเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่าสำหรับประเทศเหล่านี้เขามีความเชื่อว่าทองเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคงความมั่งคั่งและก็โชคลาภนะคะซึ่งหลายๆประเทศเนี่ยก็ยังคงความเชื่อนั้นไว้เหมือนกันแล้วทีนี้เรามาพูดถึงทางฝั่งของ Central Bank กันนะคะหรือว่าธนาคารกลางของแต่ละประเทศตามข่าวที่ทุกคนเห็นในหน้าหนึ่งหลายๆทั้งหลายเลยว่าในปีที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะคะหลายๆประเทศเนี่ยธนาคารกลางได้มีการเก็บทองเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะอย่างจีนอย่างตุรกีอย่างเงี้ยโดยที่ถ้าเราดูในแง่ของจำนวนนะคะว่าการเก็บทองของแต่ละประเทศเราจะเห็นว่าจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีปริมาณการเก็บทองที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมถึงประมาณแบบเกือบ 3,000 ตันแต่ถ้าเรามาดูในเชิงของ percentage นะคะที่เทียบกับปริมาณเงินทุนสำรองทั้งหมดเนี่ยจีนกับญี่ปุ่นมีทองเพียงแค่ 5% เท่านั้นแต่ถ้าเทียบกับประเทศอย่างเช่นเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสเนี่ยด้วยปริมาณที่เท่ากันนะคะแต่รู้หรือไม่ว่าทองในจำนวนนี้เป็นปริมาณกว่า 70% นะคะของเงินทุนสำรองของเขาเลยทีเดียวถ้าหากมองการลงทุนในทองของ Central Bank ของประเทศต่างๆนะคะก็มันเป็นส่วนหนึ่งของดีมานด์แต่ว่าถ้าเรามาพูดถึงการลงทุนในฝั่งส่วนบุคคลกันล่ะมันก็มีความน่าตื่นเต้นไม่น้อยเลยนะคะว่านักลงทุนส่วนใหญ่รายย่อยเนี่ยก็มีความตื่นเต้นในการลงทุนในทองคำเหมือนกันยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นบริษัทCostco ที่ทำซูเปอร์มาร์เก็ตของอเมริกาเนี่ยเขาก็ได้มีการทำทองนะคะขายในซูเปอร์มาร์เก็ตกันแล้วมันจะเป็นโกบาร์เล็กๆนะคะหรือว่าโกคอยแล้วเชื่อหรือไม่ว่าขายดีมากนะคะคือเขาประสบปัญหาเรื่องของซัพพลายและซัพพลายขาดนะคะเพราะว่าขายหมดภายในไม่กี่ชั่วโมงเลยทีเดียวและถ้าเรามาพูดถึงการลงทุนในทองประเภททองจริงกันดีกว่านะคะว่าการลงทุนในทองจริงเนี่ยมันมี transaction cost ที่สูงมากยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณเดินเข้าร้านทองแล้วไปซื้อทองเลยเนี่ยแล้วในอีก3วันต่อมาเราเปลี่ยนใจอยากเอาทองไปขายนะคะมันจะสามารถมี transaction cost หรือว่าค่าฟรีต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นได้นะคะสูงถึงประมาณ3-10% เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในการลงทุนทองจริงเนี่ยคอสต้นทุนสูงมากนี่ยังไม่รวมถึงค่าจัดเก็บค่าขนส่งด้วยนะคะเพราะว่าไม่มีใครที่แบบไปซื้อทองจริงซื้อโกบามาทองแท่งแล้วไปวางไว้บนหิ้งพระจริงไหมมันก็ไม่ปลอดภัยเราต้องมีเซฟมีอุปกรณ์ในการเก็บนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วคนบางคนก็ยังเลือกที่จะซื้อหรือว่าลงทุนในทองจริงโดยเฉพาะกี่เห็นโดยเฉพาะว่าคนผู้สูงอายุนะคะหนึ่งเลยกี่คิดว่ามันคือความอุ่นใจว่าในบ้านเราเราซื้อมาเรามีทองอยู่ในเซฟมันจับต้องได้มันชื่นชมได้มันสวยงามมันเอามาใส่ได้ถ้าเปรียบเทียบกับการลงทุนใน financial product หรือว่า ETF เนี่ยพอเราเห็นมันจะเป็นแค่ตัวเลขหน้าจอในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะคะแต่ถ้าเราถามในแง่ของการลงทุนใน ETF เนี่ยรู้หรือไม่นะคะว่าการลงทุนใน ETF ทองคำเนี่ยมีปริมาณการซื้อขายนะคะสูงมากกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐซะอีกในแต่ละปีในแต่ละควอเตอร์นะคะคือโดยส่วนตัวก่อนที่กิจะทำคอนเทนต์นี้กิก็คิดว่าโหใครมันจะไปลงทุนในทองจริงกันพอรู้แฟกต์จริงๆแล้วแบบเฮ้ยคนลงทุนในทองจริงเยอะกว่ามันก็เรียกได้ว่ากิก็ underestimate ความรักความชอบของผู้คนในทองไปเหมือนกันนะแต่ถ้าเรามาอธิบายพูดถึง ETF นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจกิจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะคะว่า ETF เนี่ยมันเป็นการซื้อขายทองนะคะที่มีการเก็บทองจริงๆไว้อยู่เบื้องหลังแล้วในทองจริงๆนั้นถูกใส่ไว้ในเซฟนะคะและในการที่เราซื้อขาย ETF เนี่ยมันเป็นการแลกเปลี่ยนความเป็นเจ้าของทองนั้นๆนะคะที่เราได้ถือได้ซื้อไว้ผ่านทางออนไลน์โดยที่ในการทำอย่างนี้เนี่ยมันจะทำให้ transaction นะคะในการเก็บหรือว่าต้นทุนในการขนย้ายเคลื่อนส่งเนี่ยมันน้อยลงซึ่งทำให้ ETF เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสินทรัพย์นะคะที่มี cost advantage ในการลงทุนมากกว่าการถือทองจริงนะคะแต่ถ้าสำหรับทางด้านดีมานด์ของทองล่ะกี่แบ่งดีมานด์ของทองนะคะเป็นง่ายๆ2อย่างด้วยกันคือความต้องการดีมานด์ทางด้านของการซื้อทองเพื่อเป็นเครื่องประดับนะคะและอีกอย่างหนึ่งคือความต้องการในการซื้อทองเพื่อเป็นสินทรัพย์ของการลงทุนถ้าจะมองแล้วก็ลองคิดตามดีๆนะคะว่า2สิ่งนี้มันมีความสัมพันธ์กันอย่างมากเลยแต่ความสัมพันธ์นี้มันเป็น negative correlation นะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่มันสวนทางกันยกตัวอย่างเช่นถ้าภาวะเศรษฐกิจดีมากๆนะคะผู้คนก็มักที่จะมีแนวโน้มนะคะในการใช้จ่ายในสินค้าฟุ่มเฟือย
เยอะมากเลยอย่างเช่นยกตัวอย่างแบบซื้อทองเป็นเครื่องประดับซื้อเพชรนะคะซื้อนาฬิกาเป็นต้นและในขณะที่เศรษฐกิจดีในระหว่างที่คนกำลังแบบซื้อของฟุ่มเฟือยเนี่ยในการลงทุนแล้วอ่ะคนมักจะไม่ได้มองเห็นทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ในการลงทุนเพื่อเป็นเซฟเฮเว่นแต่อย่างใดนะคะเปรียบเทียบกันว่าถ้าในภาวะที่เศรษฐกิจดีเนี่ยแทนที่คุณจะไปลงทุนในทองเนี่ยคนมักจะไปลงทุนในหุ้นนะคะในบริษัทหรือแม้แต่จะเอาไปซื้อบ้านนั่นเองนะคะแต่กลับกันถ้าในภาวะที่เศรษฐกิจซบเซาล่ะความต้องการในการที่จะซื้อทองเพื่อเป็นเครื่องประดับในการสวมใส่เนี่ยมันจะลดลงอย่างมากเลยและในภาวะอย่างนั้นนะคะคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีความกลัวเกิดขึ้นนะคะและจะต้องการ protect wealth protect สินทรัพย์ protect asset ของตัวเองแทนที่จะไปลงทุนในหุ้นหรือว่าบ้านหรือว่าธุรกิจอย่างที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยคนมักจะมาลงทุนในทองนะคะแล้วก็มองว่าทองเนี่ยมันเป็น safe haven นึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นความต้องการของ2สิ่งนี้ถึงแม้ว่ามันจะเป็น negative correlation กันไอตัว demand 2 ตัวเนี่ยนะคะมันจะหักลบกันไปเองซึ่งถ้าเรามองให้ลึกลงมานะคะว่าแล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงมีความต้องการที่จะอยากลงทุนในทองหนึ่งเลยคือการลงทุนในทองนะคะเพื่อเป็นการปกป้องแล้วก็เอาชนะเงินเฟ้อและการลงทุนในทองนะคะเป็นการเอาชนะเงินเฟ้อในทุก currency และอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่กระตุ้นความต้องการในการซื้อทองของคนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบริหารความเสี่ยงนะคะซึ่งความเสี่ยงนะคะสามารถเป็นไปได้หลายรูปแบบเลยอะอย่างเช่นความเสี่ยงทางด้านสงครามการเมืองหรือว่าวิกฤตนะคะอย่างเช่นถ้าครอบครัวของคุณอะมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งพ่อแม่ให้มาแล้วบอกว่าเอาไปลงทุนอะไรก็ได้ห้ามเสี่ยงนะไม่เสี่ยงเลยแล้วถ้าสำหรับคนแบบบุคคลธรรมดาอย่างเราอย่างเงี้ยถ้าให้เราคิดแบบหุ้นก็เสี่ยงเดี๋ยวนี้หุ้นกู้ก็เสี่ยงเจ๊งไปหลายเจ้าแล้วหรือว่าคริปโตยิ่งเสี่ยงเข้าไปใหญ่เลยสุดท้ายถ้าเราคิดอะไรไม่ออกการซื้อทองเนี่ยมันเป็นทางออกนะคะที่ง่ายแล้วก็แบบ no brainer สำหรับคนที่คิดว่าอยากจะป้องกันความเสี่ยงแล้วก็ซื้อทองไปดังนั้นจากสิ่งที่กี่บอกไปทั้งหมดในขั้นต้นนะทองกับตลาดหุ้นเนี่ยควรจะเป็นอะไรที่มีความสัมพันธ์ที่เป็น negative correlation ถูกไหมคะแต่อย่างที่บอกไปว่าปัจจุบันเนี้ยทองก็ขึ้นหุ้นก็ขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไอ้ปัจจัยเนี้ยจริงๆแล้วมันไม่มีอยู่จริงหรือเปล่าคือต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าในการลงทุนในทองนะคะวัฏจักรของมันเนี่ยมันจะเป็นวัฏจักรที่ค่อนข้างยาวนานซึ่งไอสิ่งเนี้ยใน negative correlation เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงได้นะคะแต่มันจะเกิดขึ้นในการที่ถ้าเราถือทองเป็นระยะเวลาที่นานมากๆยกตัวอย่างนะคะจากครึ่งทศวรรษที่แล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 1970 นะคะราคาทองเนี่ยได้เพิ่มขึ้นจริงๆแต่ความผันผวนในระหว่างแต่ละช่วงเวลานั้นนะคะค่อนข้างมากเลยยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นตั้งแต่ปี 1980 ถึงปี 2001 เนี่ยราคาทองคำลดลงต่อเนื่องถึง 70% นะคะและมันลดลงยาวนานถึง 20 ปีเต็มซึ่งคุณลองคิดเล่นๆว่าหากคุณบังเอิญซื้อทองในปี 1980 อะแล้วราคาทองมันปรับตัวลงมาหนักขนาดเนี้ยคุณจะนอยขนาดไหนซึ่งในเวลานั้นเองนะคะทองคำอะราคาปรับตัวลดลงมาขึ้นเรื่อยๆเลยจนหลายคนอะคิดว่าทองอะอาจจะไม่มีมูลค่าด้วยซ้ำอะแต่อันนี้นะคะกี่ก็เลือกที่จะพูดในตัวอย่างที่มันเป็น worst case ละกันคือเรามาดูวัฏจักรของทองย้อนหลังกันดีกว่านะคะว่าถ้าคุณดูแนวโน้มของราคาทองคำเนี่ยมันเริ่มขึ้นในช่วง10 ปีแรกจากนั้นก็ลดลงต่อเนื่องเป็นเวลา20 ปีเพิ่มขึ้นอีกครั้งเป็นเวลา11 ปีลดลงอีก4 ปีแล้วก็เพิ่มขึ้นอีก4 ปีซึ่งเห็นไหมคะว่าความผันผวนของราคาทองอ่ะแล้วก็ช่วงวัฏจักรของมันอ่ะมันเป็นวัฏจักรของราคาที่มันยาวนานมากดังนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณต้องการซื้อทองอ่ะเพื่อเป็นการปกป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยคุณอาจจะต้องขยายระยะเวลาการลงทุนของคุณออกไปนะคะมากกว่า10 ปีขึ้นไปหรือกระทั่งมากกว่า15 ปีขึ้นไปด้วยซ้ำไอสิ่งนี้นะคะการปกป้องเงินเฟ้อเนี่ยมันถึงจะเกิดขึ้นจริงแต่ในช่วง 3-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าความสัมพันธ์ของทองกับอัตราเงินเฟ้อเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันน้อยมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นเนี่ยคุณสมบัติของเงินเฟ้อกับทองเนี่ยมันไม่ได้มีผลใดๆเลยเพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วใน5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยวงจรของมันแบบมันไม่มี relation อะไรที่มันตายตัวเลยแล้วคุณก็จะเห็นว่าแบบบางช่วงเดี๋ยวทองก็ขึ้นเดี๋ยวหุ้นก็ขึ้นคุณคิดอย่างนั้นเหมือนกันหรือเปล่าคะคือความสัมพันธ์กับทองของเงินเฟ้อเนี่ยมันมักจะมาให้เห็นในระยะยาวเสมอนะคะแล้วก็จริงๆถ้าเราลองดูให้ลึกๆดีๆแล้วเนี่ยมันยังมี hidden demand ของทองอีก2 ตัวด้วยนะคะซึ่งกี่คิดว่า demand ตัวเนี้ยมันเป็นส่วนที่มีผลกระทบกับ noise ในตลาดนะคะหรือว่าการที่มันทำให้ความสัมพันธ์ในระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจริงในระยะสั้นเลย
ซึ่งถ้าเรามาพูดถึงตัวดีมานด์อย่างแรกเลยนะคะกี่ขอเรียกว่ามันเป็นความรักความชอบความหลงใหลในทองแล้วกันคือ passion ในทองเพราะว่าทองคำมันมีค่ามันสวยมันบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ทุกๆคนให้ค่ามันว่ามันเป็นสสารอย่างหนึ่งที่มีคุณค่าถูกไหมคะยกตัวอย่างหรือว่าอย่างเช่นแบบคนแก่อะไรเงี้ยอาซิมอาแปะถ้าไปถามเขานะคะเขาจะบอกได้เลยว่าเขามีความสุขมากในการเก็บทองถึงแม้ว่าจะเก็บไว้ใต้หมอนนะคะอย่างน้อยเนี่ยเขามีความสุขใจสบายใจในการที่จะเก็บทองไว้ตรงนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้สร้างผลตอบแทนอะไรเลยก็ตามแต่มันเป็นคุณค่าทางใจมันก็คล้ายๆกับบิตคอยอะค่ะว่าคนเราอะเราให้ค่ากับบิตคอยถูกไหมคะการที่เราให้ค่ามันทำให้สิ่งนั้นมีค่าทองก็เหมือนกันซึ่งกีบอกเลยว่าในปัจจุบันเนี้ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยว่าทุกๆคนเนี่ยให้ค่ากับทองยิ่งทองทำราคาสูงขึ้นนะคะมันยิ่งมีการ value การให้ค่ามันมากขึ้นมันก็เลยทำให้ราคามันขึ้นไปอีกอันนี้คือ hidden demand อย่างแรกนะคะที่กีได้เกริ่นไปเบื้องต้นและอย่างที่สองนะคะนั่นก็คือความโฟโมนั่นเองค่ะเพราะทองทำไมหรอเวลาที่ราคาขึ้นอ่ะคนก็จะรีบแห่กันเข้าไปซื้อถูกไหมคะแต่พอถ้าเกิดราคาตกคนก็จะรีบขายโดยเฉพาะที่ในวัฏจักรที่ราคาทองคำเนี่ยมันขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงนี้นะคะเราจะเห็นความผันผวนของราคาที่สูงมากเลยอะซึ่งกิ่มองว่ามันมาจาก2สิ่งนี้แหละและในความโฟโมอ่ะขอเรียกว่าความโฟโมนั้นนะมันคือความต้องการเก็งกำไรละกันคุณรู้หรือไม่ว่าจากสถิตินะคะในปี 2023 อ่ะคนในยุคมิลเลนเนียลมีการถือทองเพิ่มมากขึ้นนะคะถึงประมาณ 17%หรือว่าถ้าเทียบกับในยุคของเบบี้บูมเมอร์มีการถือทองแค่เพียง 10% เท่านั้นหรือแม้กระทั่งยกตัวอย่างนะคะว่าในช่วงเวลาเนี้ยราคาทองพุ่งขึ้นสูงเยอะมากใช่ไหมคะทุกๆคนทำคอนเทนต์เกี่ยวกับทองไปไหนเราก็เห็นคนพูดเกี่ยวกับทองบางคนที่แบบไม่ได้สนใจในทองเลยหรือเพื่อนเนี่ยยังมาถามเฮ้ยลงทุนทองดีไหมเห็นไหมคะว่าการที่เราเสพสื่อติดตามราคาหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะช่วยบิวความโฟโมของผู้คนนะคะแล้วสุดท้ายผู้คนเนี่ยก็จะโหมกระหน่ำซื้อเข้าไปอีกเพราะฉะนั้นมันเป็นการเชสซิ่งไล่ราคาเรื่อยๆซึ่งแม้ว่าทองนะคะจะถูกเรียกได้ว่าเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยในการปกป้องเวลอะแต่เห็นไหมว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาหากวัดค่าความผันผวนนะคะการขึ้นลงของราคาทองในระหว่างปีเนี่ยมันสามารถขึ้นลงสูงได้มากถึง 20% เลยทีเดียวคือถ้าเทียบกับหุ้นน่ะหุ้นในบางประเทศนะคะยังความผันผวนสูงไม่เท่าทองเลยอะเพราะฉะนั้นในระยะสั้นนะคะกิขอสรุปว่าการลงทุนในทองเพื่อเป็นเซฟเฮเว่นเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้จริงเพราะว่าในตลาดการลงทุนเนี่ยมันมี noise ของตลาดซึ่ง noise ของตลาดนั้นนะคะก็คือความรักความชอบ passion ในทองกับ2ความต้องการเก็งกำไรหรือว่าความโฟโมนะคะมันจะทำให้เป็นตัวกระทบและทำให้ปัจจัยที่ทองเนี่ยจะเป็นเซฟเฮเว่นในระยะยาวปกป้องเงินเฟ้อเนี่ยเราไม่สามารถเห็นในระยะสั้นได้นั่นเองนะคะแล้วหลังจากฟังข้อ2นะคะมันก็เกี่ยวเนื่องมาถึงพาร์ท 3นะคะว่าทำไมราคาทองถึงปรับตัวสูงขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะอย่างที่กล่าวไปแล้วในก่อนหน้านะคะปัจจัยสำคัญก็คือธนาคารกลางต่างๆของหลายประเทศเนี่ยมีการเก็บสะสมทองกันอย่างมากใช่ไหมคะแล้วก็โดยเฉพาะธนาคารกลางของจีนกับรัสเซียเนี่ยได้มีการเพิ่มการถือทองคำอย่างต่อเนื่องนะคะนี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความไม่มั่นใจของระบบการเงินของโลกนะคะหรือว่าความไม่มั่นใจใน US ดอลลาร์ด้วยเอาจริงๆนะคะคำอธิบายเหล่านี้มันอาจจะดูเป็นคำอธิบายที่มีเหตุผลใช่ไหมทุกคนก็รู้กันแต่สำหรับกีก็คิดว่ามันไม่ได้เป็นคำอธิบายที่มันชวนเชื่อเท่าไหร่นะคะถ้าบอกว่ามันเป็นความเสี่ยงในด้านของความไม่มั่นคงในสถานการณ์โลกล่ะเห็นไหมว่าถ้ากีเปรียบเทียบนะคะในปี 2022 สงครามมันก็ดูรุนแรงกว่านี้แต่ราคาทองก็ไม่ได้ขึ้นเยอะเหมือนปัจจุบันนี้หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเลือกตั้งอีกล่ะเอาจริงๆทุกอย่างถ้าเราจะมองให้มันเป็นเหตุผลมันก็จะมีเหตุผลหรือว่าถ้ามันไม่มีเหตุผลมันก็จะไม่มีเหตุผลเลยนะคะสิ่งที่กีรู้สึกเลยนะคะก็คือตลาดอาจจะมีคอนเซิร์นในด้านของสงครามภาวะเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็รวมไปถึงธนาคารกลางของแต่ละประเทศเนี่ยเริ่มมีการสะสมทองมากขึ้นมันก็เป็นตัวเร่งจุดชนวนทริกเกอร์นะคะทำให้การพุ่งขึ้นสูงขึ้นของราคาทองเนี่ยมันสูงขึ้นหลังจากนั้นสิ่งที่ตามมาพอราคาทองพุ่งสูงขึ้นนะคะมันก็กลับไปเรื่องของความโฟโมของคนความต้องการในการเก็งกำไรของทองนะคะซึ่งมันกลับมาสังเกตไหมพอข่าวมันโหมกระหนักเสร็จปุ๊บทุกคนก็ยิ่งไล่ตามใครไม่มีทองก็คืออยากจะมีทองไว้ละตอนนี้กีเชื่อว่าคุณก็เป็นคนหนึ่งที่คิดเราลงทุนในทองดีไหมสุดท้ายสรุปเลยมันเหมือนเป็นลูปอะค่ะทองขึ้นราคาขึ้นคนเห็นคนก็ยิ่งแบบชอบเรามีความหลงใหลในทองเป็นแพชชั่นส่วนตัวอยู่แล้วและ2เราต้องการเก็งกำไรเราอยากจะมี hot asset ไว้ในaccount ไว้ในพอร์ตของเราก็มีการซื้อแล้วทุกๆอย่างก็วนลูปไปเรื่อยๆนะคะมันก็เป็นการช่วยดันนะคะช่วยผลักดันทำให้ราคาทองมันพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆซึ่งอันนี้เป็นจ
จิตวิทยาทางการลงทุนที่กิจนำมาอธิบายกับการที่ราคาทองเนี่ยมันขึ้นในปัจจุบันนี้นะคะนึกง่ายๆว่าเหมือนราคาลาบูบูตอนแรกอย่างเงี้ยค่ะพอคนต้องการเยอะมันก็ราคาขึ้นซึ่งทองมันมีมูลค่ามันไม่ได้เหมือนลาบูบูมันเลยทำให้การขึ้นเนี่ยมันค่อนข้างยาวนานแล้วยิ่งเซ็นทรัลแบงก์นะคะมีการเก็บทองอย่างเงี้ยก็เท่ากับว่ามันจะไม่ได้มีการซื้อขายหรือว่าเทรดทำให้ราคาทองลดลงอย่างน่าใจหายจากผู้เก็บรายใหญ่นะกี่เชื่อว่าราคาทองมันก็อาจจะค่อยๆพุ่งทะยานตัวไปแต่สุดท้ายแล้วค่ะเบสของทองมันก็จะถูกยกขึ้นไปเรื่อยๆนะคะในแต่ละปีและนี่ก็คือคำอธิบายนะคะว่าราคาทองทำไมถึงสูงแล้วก็ปรับตัวมากขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะคะค่ะแล้วมาถึงส่วนสุดท้ายนะคะเราจะมาคุยกันถึงลักษณะของทองคำในฐานะสินทรัพย์ของการลงทุนนะคะคือทองคำเนี่ยเราเรียกได้ว่ามันเป็นเซฟเฮเว่นใช่ไหมมันสามารถป้องกันความเสี่ยงได้นะคะในช่วงเวลาที่สถานการณ์ต่างๆไม่แน่นอนและรวมไปถึงทองคำเนี่ยยังมีความสัมพันธ์ในทางลบนะคะกับสินทรัพย์หลายๆอย่างอย่างเช่นเมื่อราคาหุ้นตกนะคะราคาทองคำก็อาจจะขึ้นแต่ส่วนนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นไปในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นได้ในระยะยาวนะคะและรวมไปถึงทองคำเนี่ยกิ๊มมองว่ามันเป็นสินทรัพย์อย่างหนึ่งที่ช่วยบริหารความเสี่ยงในพอร์ตของคุณได้อย่างดีเลยแหละคือยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณลงทุนใน ETF นะคะของทองเพราะว่า ETF เนี่ยมีสภาพคล่องค่อนข้างสูงนะคะแล้วในยามที่เกิดวิกฤตหรือใดๆขึ้นเนี่ยทองก็มักจะมีมูลค่าที่คงตัวนะคะก็คือไม่ลดลงอย่างควบห้าบหรือว่าแม้แต่อาจจะขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะแต่ถ้าเรามามองในทางกลับกันเนี่ยนักลงทุน professional investor ส่วนใหญ่นะคะเช่นกองทุนหรือนักลงทุนสถาบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมักที่จะไม่มีการลงทุนในทองคำนะคะในพอร์ตการลงทุนเลยคือถ้าไม่ใช่กองทุนทองคำจริงๆหรือมีอย่างมากเนี่ยอาจจะเป็นแค่ 5% เท่านั้นนะคะซึ่งเป็นการพักเงินหรือว่าเป็นการทำ asset allocation แบบชั่วคราวซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมทองมันออกจะดีมันป้องกันความเสี่ยงได้แล้วทำไมนักลงทุนสถาบันถึงไม่สนใจล่ะแล้วถือทองกันน้อยมากๆสาเหตุหลักเลยนะคะก็คือเนื่องจากว่าทองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงมากนะคะทุกคนเคยได้ยินไหมคะคำว่า high risk high return ซึ่งคำนี้อาจจะใช้ไม่ได้กับทองนะคะต้องบอกว่าทองที่ผ่านมาเนี่ยค่าความผันผวนของทองเนี่ยมีมากกว่า 20% ต่อปีโดยแม้กระทั่งมันอาจจะมากกว่าตลาดหุ้นสหรัฐด้วยซ้ำถ้าถามว่าความ high risk สูงไหมความเสี่ยงสูงมากนะคะแต่ถ้าถามว่า high return ล่ะถ้าเรานำทองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับหุ้นสหรัฐในระยะยาวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่ทองเนี่ยจะให้ผลตอบแทนชนะตลาดหุ้นได้เพราะฉะนั้นนะคะกี่จะสรุปได้สั้นๆว่าโอเคทองเป็นสินทรัพย์ที่ดีเป็นสินทรัพย์ที่ทำให้ช่วยกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุนของเราได้แต่ด้วยถ้าเกิดว่าเรามองในแง่ของตัวเลขนะคะหรือว่าหลักสูตรทางการเงินต่างๆแล้วเนี่ยคำว่า high risk high return เนี่ยมันใช้ไม่ได้กับทองเพราะฉะนั้นการลงทุนนะคะหรือว่าแบ่งสัดส่วนในการลงทุนทองเนี่ยกี่มองว่าเราควรจะมีแค่เพียงส่วนเล็กๆในพอร์ตนะคะอาจจะประมาณ 5% หรือบางคน conservative หน่อยอาจจะมีสัก 10% เพราะว่าการที่เราถือทองมากกว่านี้นะคะมันอาจจะไม่ใช่ optimum asset allocation สำหรับพอร์ตของเราได้นะคะถ้าเรามีการลงทุนในทองที่เยอะเกินไปหรือแม้กระทั่งถ้าเรามาพูดถึง fund manager ส่วนใหญ่เนี่ยทำไมเขาถึงไม่ลงทุนในทองก็อย่างที่บอกไปเพราะว่าทองมันมีความเสี่ยงสูงมากนะคะแล้วในความเสี่ยงที่สูงมากเนี้ยมันเป็นความเสี่ยงที่ไม่สามารถวิเคราะห์ออกมาได้ไม่สามารถแบบอย่างหุ้นเรายังประเมินมูลค่าได้ประเมินความเสี่ยงได้แต่สำหรับทองเนี่ยสิ่งที่ผู้จัดการกองทุนมีก็คือข้อมูลเหมือนนักลงทุน Public ทั่วไปเลยว่าสิ่งที่เรามีคือเรามีดีมานด์มีซัพพลายนะคะว่าเซ็นทรัลแบงก์แต่ละประเทศมีการซื้อขายมากเท่าไหร่ ETF มีปริมาณการซื้อขายมากเท่าไหร่แต่ถ้าจะให้บอกถึงเรื่องความเสี่ยงจริงๆแล้วไม่มีข้อมูลใดๆเลยที่สามารถบอกได้นะคะเพราะฉะนั้นมันค่อนข้างตอบนักลงทุนยากในการที่ถ้าสมมติคุณเป็นฟันแมเนเจอร์แล้วคุณไปลงทุนในทองแล้วเกิดขาดทุนเยอะขึ้นมาคุณจะตอบนักลงทุนยังไงและมีอีกอย่างหนึ่งนะคะคิดว่าถ้าเกิดว่าสมมติฟันแมเนเจอร์ไปลงทุนในทองหมดเลยและปีนี้คุณได้ return 20% แต่คุณจะตอบ investor ยังไงคะว่าจริงๆ investor อาจจะคิดว่าถ้าถือทองเฉยๆแล้วคุณได้ 20% คุณไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรเลยนี่ซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่คาดหวังว่าการที่เราซื้อกองทุนเนี่ยหรือว่าให้เขาบริหารจัดการเงินเนี่ยผู้จัดการกองทุนเนี่ยมักจะต้องมีความสามารถพิเศษในการเลือกหุ้นเล่นหุ้นเก่งมั้งแหละเลือกบอนด์เก่งมั้งแหละซึ่งการถือทองอย่างเดียวแล้วได้กำไร 20% ถามว่ามันเป็นความภูมิใจไหมไม่แล้วก็ถามว่านักลงทุนรายย่อยอยากจะมาจ่ายค่าฟรีกับตรงนี้ไหมกิ๊กก็เชื่อเหมือนกันค่ะว่าไม่นะคะแต่ถ้าสำหรับทองมองในการลงทุนสำหรับเราแล้วเนี่ย
ชนชั้นทั่วไปนะคะนักลงทุนทั่วไปอ่ะบางทีมันอาจจะดีก็ได้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือการซื้อทองเนี่ยเราได้ข้อมูลนะคะทุกคนเข้าถึงข้อมูลเดียวกันเป็นแฟร์เกมไม่ว่าจะเป็นสถาบันหรือเป็นนักลงทุนรายย่อยนะคะมีข้อมูลเหมือนกันหมดเลยมันไม่เหมือนหุ้นว่าถ้าหุ้นเนี่ยผู้จัดการกองทุนเขาอาจจะมีข้อมูลเชิงลึกกว่าเราใช่ไหมคะดังนั้นแบบคนส่วนใหญ่เนี่ยที่ลงทุนในทองเนี่ยก็คือคิดว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกมันก็ง่ายดีนะคะซื้อทองก็มันเป็นความอุ่นใจที่ได้เก็บทองไว้งั้นคลิปนี้นะคะกี่ขอสรุปสิ่งที่พูดซ้ำๆหลายๆรอบเลยข้อแรกนะคะทองคือสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงไม่น้อยไปกว่าหุ้นเลยนะคะเพราะฉะนั้นคุณควรเตรียมรับมือกับความผันผวนในข้อนี้ด้วยถ้าเกิดว่าคุณทำใจแล้วก็อยากจะมาลงทุนในทองนะคะข้อที่2คือวัฏจักรของทองเนี่ยมันค่อนข้างยาวนานเพราะฉะนั้นในการที่คุณจะได้เบเนฟิตจากการที่ปกป้องเงินเฟ้อนะคะหรือว่าป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตหรือว่าเป็นเซฟเฮเว่นต่างๆเนี่ยรักษามูลค่าคุณอาจจะต้องถือเป็นระยะเวลายาวนะคะมากกว่า10 ปีขึ้นไปและอย่างที่3นะคะถ้าหากคุณเป็นนักลงทุนที่ซื้อทองจริงๆเลยการลงทุนในทองจริงเนี่ยมันมีต้นทุนที่ค่อนข้างสูงนะคะอย่างที่บอกไปว่าอาจจะสูงถึง3 ถึง 10% หรือแม้กระทั่ง 15% เลยขึ้นอยู่กับรูปแบบของทองนะคะที่คุณซื้อเพราะฉะนั้นไทมิ่งในการซื้อทองนะคะนั้นสำคัญมากคุณต้องดูดีๆเลยแหละและอย่างที่4นะคะก็แนะนำว่าทองเป็นสินทรัพย์ที่ดีสามารถลงทุนได้แต่ไม่ควรลงทุนเยอะมากไปนะคะสำหรับกี่ให้แค่ 5% เท่านั้นและอย่าลืมนะคะว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เคยกล่าวไว้ว่า don't put all your eggs in one basket นะคะเพราะฉะนั้นเราควรมีการกระจายความเสี่ยงที่ดีสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบแล้วค่ะคลิปทองอาจจะยาวนิดนึงนะคะแล้วก็คิดว่าเพื่อนๆอาจจะได้อินไซต์ในด้านของจิตวิทยาการมองราคาทองว่าเพราะอะไรสาเหตุอะไรราคาทองถึงขึ้นได้ถึงณจุดนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะกี่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะคะแล้วก็ช่วยกันถ้าใครยังไม่ได้ subscribe ก็ช่วยกัน subscribe ช่องของกี่ด้วยนะคะเพื่อเป็นการ support ช่องนี้นะคะไม่ได้ขอเงินไม่ได้ขายคอร์สนะคะแค่ให้กดอย่างเดียวเท่านั้นแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ